สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะอิงมีเมนูขนมหวานอย่างเมนูลอยแก้วมาฝากค่ะสำหรับลอยแก้วที่อิงจะทำวันนี้นะคะก็คือเมนูมังคุดลอยแก้วนั่นเองค่ะแค่พูดถึงชื่อเมนูนะคะก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะสำหรับขั้นตอนการทำง่ายมากๆเลยต้องติดตามชมห้ามพลาดทีเดียวค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะส่วนผสมเมนูมังคุดลอยแก้วมังคุดน้ำเปล่าน้ำตาลทรายใบเตยมัดปมและสุดท้ายเกลือค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาทำตัวมังคุดลอยแก้วกันเลยนะคะอันดับแรกค่ะก็ใส่น้ำสะอาดลงไปหรือใครจะใช้เป็นน้ำลอยดอกมะลิก็ได้นะคะน้ำตาลทรายค่ะเกลือแล้วก็ใบเตยค่ะก็จะเปิดไฟนะคะรอให้ตัวน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือละลายค่ะตอนนี้นะคะตัวน้ำตาลแล้วก็เกลือของเราก็ละลายเรียบร้อยค่ะอิงก็จะนำใบเตยออกก่อนนะคะหรือว่าถ้าบ้านใครนะคะมีดอกมะลิก็นำมาใส่ก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรใช้เป็นกลิ่นมะลิแทนก็ได้นะคะเพราะว่าในปัจจุบันอิงไม่แนะนำให้ใช้เป็นดอกมะลิที่ซื้อตามตลาดนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกสารเคมีอะไรเงี้ยเวลาเรามาทำมันก็จะอันตรายกับเรานะคะก็ปิดไฟเลยค่ะแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นหรือว่าอุ่นๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปปอกตัวมังคุดแล้วก็นำมาใส่กันค่ะตอนนี้นะคะอิงก็พักตัวน้ำลายแก้วของเราจนเย็นได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวอิงก็จะนำตัวมังคุดที่เราปอกเปลือกเอาไว้เมื่อสักครู่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้จะใส่แบบทั้งลูกหรือว่าใส่เป็นแยกเป็นกลีบๆก็ได้นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้แต่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะถ้าสมมุติจะเอามาทำเนี่ยให้เลือกมังคุดที่อ่อนๆนิดนึงนะคะที่เนื้อเขายังแบบไม่ได้เละมากจนเกินไปนะคะโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะอิงก็ตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำแข็งกันเลยหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะไม่อยากใส่น้ำแข็งก็นำตัวมังคุดลอยแก้วของเรานะคะไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ค่อยนำออกมารับประทานก็ได้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมังคุดลอยแก้วของเราเห็นไหมล่ะคะว่าเป็นเมนูขนมหวานที่ทำได้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะทำเมนูนี้สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ